เมื่อกี้คือแบบได้สกินใครเมื่อกี้ สกิปข้างๆ2 คน ว่าทำไม พะโล้อร่อยมากกินเข้าไปแล้วก็แบบ อ๋อคือเบียร์เบียร์ อุ้ยกลัวแม่ดูอ่ะ ถ้าแม่ดูอยู่จะบอกว่าอะไร หนูเติบโตขึ้นมาอีก1 สเต็ปแล้วค่ะ แข็งหรือมันนิ่ม โอ๊ย มันแล้วแต่ texture ที่สัมผัสเม็ด แล้วแต่สัมผัสแล้วแต่เทคเจอร์ เฮ้ยอะไรอ่ะเป๊ปซี่มิชชวนกินไก่ริชเจมไดโฟน ทำไมไม่มีผู้โดยสาร พี่ครับพี่ครับ เฮ้ย ไปซอยอินธรรมราครับ เท่าไหร่ครับ ไปอินทามาแล้วเท่าไหร่อ่ะ เอ้าก็อินธรรมราเท่าไหร่พี่ แล้วพี่จะไปรู้ได้ไง น้องก็บอกพี่สิว่าอินทามาแล้วเท่าไหร่ อินธรรมราไงอินธรรมรา โอ้โหอินทามาแล้วเท่าไหร่น้องก็เท่าไหร่ ไม่แตกก็หักนะครับถ้าอย่างนี้เต็มพิกัดทุกแบบทุกอาวุธครับ กูจะไปอินธรรมรา แล้วเท่าไหร่ โอ้ยซอย3 เอ้าก็บอกเลยมันซอย3 แล้วเท่าไหร่อ่ะ แล้วซอย3มันจะไปมึงอ่านป้ายไหมมันซอย3อยู่ตรงนี้ ตรงไหน ตรงนี้นี่ ไหน นี่ อ๋อ พอดีผมจะมาซอย3มาร้านคนชงคนปรุงกับพี่รู้จักเปล่าดังมากเลยนะเขาบอกว่าอาหารอร่อยอะน้อง อะไร ไหน ป้ายจะทิมตายเหรอน้อง อ๋อไหนพี่ก็อยู่ตรงนี้แล้วพี่เข้าร้านกับผมเลยเปล่า เฮ้ย แล้วชวนกินข้าวเนี่ยเลี้ยงหรือเปล่า เลี้ยงดิพี่ แต่ผมเนี่ยไม่ได้มาคนเดียวนะ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยนี่พี่มีแก๊งเหรอ พี่มีสาวๆมาด้วย ดูได้ใจไหนขอดูสาวพี่หน่อยได้ปะ สาวๆ มา พี่อย่าตกอย่าตก โอ้โห ติดขัดเลยค่ะว่าไปไหนอ่ะ คุณอ่ะมีหรือเปล่าสาวๆอ่ะมีเปล่า โอ้ยผมไม่มีสาวๆดิ ผมมีหนุ่มๆมาดิได้เชิญแก๊งผมมาหน่อยดีกว่านี่มาว่ามาแรงแค่โค้งโอ้โอเคขอต้อนรับนะครับสาวๆโฟอีฟแล้วก็สตางค์และพี่เอกครับเดี๋ยว ป้าเดี๋ยวเราไปนั่งคุยในร้านดีกว่ามันร้อน ไปกินกันและนี่คือเป๊ปซี่มิชชวนกินกันไม่ใช่ไม่ได้ฟ้าวันนี้นะครับเรามาแก๊งมิตรรักนักแอดนะครับ สวัสดีครับพี่เอสพี่พันพี่ป้ายพี่อายน้องอายพี่อันน่าพี่สตางค์และคุณโฟโฟนะครับผม ครับผมก็พวกเราทุกคนนี่รู้จักกันต่อกันมาใช่ไหมครับเป็นเพื่อนต่อเพื่อนก็เลยได้แอดเฟรนด์กันงั้นก่อนจะไปเริ่มกินรายการขอต้อนรับทุกคนด้วยเครื่องดื่มสดชื่นดีกว่าได้เลยอยู่ข้างหลังนี้เลยจ้ะเป๊ปซี่นะทุกคน พร้อมยังครับทุกคนหยิบแก้วขึ้นมา3 2 1โชว์บอกเลยนะครับว่า Meals Better with Pepsi นะครับมื้อไหนก็อร่อยถ้ามีเป๊ปซี่ครับผม ใช่นะครับเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขามีแต่เมนูจึ้งๆนะครับเป็นร้านอาหารไทยสูตรครอบครัวคนจีนนะครับที่ส่งต่อความอร่อยแบบสดใหม่ทุกจานครับเพราะเขาใส่ใจในเรื่องการคัดสรรวัตถุดิบแบบสดๆเลยครับ และที่สำคัญนะครับร้านนี้เนี่ยเขาอยู่ในแคมเปญ Pepsi มิตรชวนกินด้วยนะครับผมเป็นแคมเปญที่ Pepsi เนี่ยชวนมิตรสหายสายกิน ทั่วทั้งวงการนะครับมาแนะนำร้านอร่อยประจำของแต่ละคนนะครับอร่อยชัวร์คอนเฟิร์มครับผมนี่ คิวกันหรือยัง อดเข้ามา3 วันแล้วค่ะ เวอร์ค่ะอย่างถ้าอยู่แล้วอาหารมา ว้าวโอ้โห
ทุกคนสั่งอะไรกันมาทานบ้างครับผม ผมสั่งข้าวไก่กรอบซอสเหล้าแดงนะครับผมแล้วก็ต้มบ๊วยกระเทียมดองหมูสับ นี่ของผมก็สั่งมาเหมือนกันนะผมเป็นหมูลมควันผัดพริกแกงครับผมแล้วก็อันนี้ข้าวไก่ทอดซอสแกงใต้กุ้ง ฉันมีเมนูที่อยากแนะนำมากผัดหนำเลียบหมูสับคนโปร่งเนื้อปลากระพงผัดต้มยำแห้งเลย สุดยอด พันไม่ยอมอยู่แล้วนะคะ ของพันสั่งปลากระพงทอดราดกอกกระเทียมของหนูนี่หนูสั่งพะโล้หมูสามชั้นมาแล้วก็สิ่งนี้เป็นหมูสับปลาเค็ม เลิศนี่สั่งต้มส้มมาเป็นกระหล่ำปีเห็ดหอมกระดูกแก้วคือวิธีมากแบบฟิวละลาย ทุกคนพร้อมกินกันแล้วใช่ไหมครับ งั้นผมกินเลยครับผม อ๋อคือพี่เอ็ดกับพี่พันธ์นี่สนิทกันเหรอครับ ไม่ มาวีอะไร เราสนิทกันค่ะสนิท แล้ว กัน สนิทกันได้ไง เจอได้ไง ก็ ก็ คือ คือ ได้ อยู่แบบแวดวงเดียวกัน เออ แล้วก็แบบคุยไปคุยมาแล้วรู้สึกถูกคอแบบคนนี้ปากแซบดี โอ้ยปากตาแซ่บคืออะไรพูดดีๆ คือเขาเรียกว่าไงเราจะไม่ได้แบบพูดคำหยาบกันนะ แต่หมายถึงว่าแบบ ปกติมา การพูดหรือว่าอะไรพวกเนี้ยเวลาแบบเราโดนช็อตฟิลเขาก็จะแบบอุ้ยก็สะเทือนใจดีนิดนึง เมื่อกี้คือแบบได้สกินใครเมื่อกี้สกินพี่ฮาน่าเหรอหรือว่าสกินพี่ ส ฝ้าย กิดข้างๆ2 คน ว่าทำไม พะโล้อร่อยมาก อร่อยมาก ไม่ทุกคนลองกินอร่อยมากจริง คือหมูสามชั้นคือแบบมันนุ่มมาก แล้วแบบกินเข้าไปแล้วก็แบบ อ๋อคือปวดหัวไม่เลยนะเฮ้ยแล้วคุณสตางค์ครับรู้จักสาวๆโฟอีฟได้ไง รู้จักก็คือตอนนั้นเจอกันที่งานวันเกิดของพุ่มกับพี่นิวแล้วก็ไปเจอกันที่นั่นแล้วก็ได้รู้จักกันนะ แต่ได้ยินว่าเคยไปร้องคาราโอเกะด้วยกันนี่ ใช่เคยไปร้องด้วยกันใช่ก็มีเพื่อนหลายคนมีโฟนด้วยวันนั้นโฟนก็ไป ไอ้ตรงไหนไม่ได้ไปไม่ได้ไป มีคลิปหน้าไหม ยอมก็รู้จักโฟอีอยู่แล้วอะไรเงี้ยไปทำงานด้วยกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ได้สนิทแล้วทีนี้มีวันหนึ่งไปทำงานกับฮาน่าเป็นแบบว่าเทปเดียว แล้วมันคืองานก่อนที่จะไปเจอกันที่งานวันเกิดป่ะ ใช่คือผมถามว่าพี่ฮาน่าไปแบบไปเที่ยวบ่อยไหมเขาบอกว่าออกนอกบ้านไหมบอกว่าพี่ไม่ออกเลยอะไรเงี้ยแล้วพอตกเย็นผมว่า ตกเย็นมุกออก ตกเย็นใครพี่ฮาน่าบอกว่าทำไมไม่ออกคือแบบเพิ่งเจอกันอะไรเงี้ยก็เป็นความบังเอิญอะไรเงี้ยทำให้ได้รู้จักกันอะไรเงี้ย พี่เอ็กกับพันไปเที่ยวปารีสมาด้วยกัน แล้วเห็นมีคอนเทนต์แบบทุกวันเลยแบบเอาเตรียมชุดไปเยอะไหมถามจริง ไม่เกิน2 ชุดเนาะ ในกระเป๋า ไม่ละ สองชุดเป็น2กระเป๋า2 ชุดต่อวัน แต่ว่ามันกลับก่อน เอาตรงปะไม่เคยบอกกับแม่เลย ว่า เคยบอกว่า ว่านั่งกลับมาคนเดียว คือนั่งเครื่องบินกลับมาคนเดียวเลย เพราะว่าทำไมต้องรีบกลับก่อนอ่ะ ประเด็นเลยนะคือ อะไร ตอนแรกเรานัดไปทริป10 วัน อ่ะ แล้วอยู่ ไม่แต่มันไม่ได้ไงเพราะว่าติดงาน แล้วความดีคืออะไรรู้ป่ะ อืม ต้องเข้าเว็บอะไปหา assistant ในการต่อเครื่องอะ เพราะว่าต่อเองไม่เป็น เพราะว่าตัวเองไม่เป็นเคยเห็นแบบลงเครื่องมาแล้วมีคนชูป้ายชื่อเหรอวะ อ่ะใช่ อันนี้ อย่างนี้เลย ต้องไปซื้อ ไม่ ก่อน แล้ แล้ว ว เนี่ยคือมีอยู่คนเดียวมีแค่คนเดียวด้วย ที่มี ลงมาปุ๊บทีพานันนิสยาม อยู่นี่เลย แล้วก็แบบอุ๊ยเราเขินจังอุ๊ยกลัวแม่ดูอ่ะ ถ้าแม่ดูอยู่จะบอกอะไร หนูเติบโตขึ้นมาอีก1 สเต็ปแล้วค่ะอย่างน้อยหนูก็กลับมาถึงบ้านมาเจอหน้าแม่ได้ ในส่วนของหน้าเมนูนั้นเป็นไงบ้างลูกที่ชี้เป็นร้าน อร่อยอร่อยมากค่ะ มันเป็นหมูสับป่ะพี่ ใช่ มันเป็นหมูสับค่ะ มันมีรสชาติหนูอธิบายไม่ถูกแต่อร่อยมาก เป็นรสชาติใหม่ๆค่ะ มีความแบบไทยๆในนั้น ใช่ ไม่เชื่อผมว่าไม่เชื่อผมว่า อร่อยฮะ อยากรู้ว่าคนไหนเป็น extrovert คนไหนเป็น introvert เฮ้ยอยากทายอ่ะ ทาย แฮนนานี่ทรงอินโทรเวิร์ดแน่นอนพี่ฝ้ายนี่อินโทรเวิร์ดแน่นอน มีพันธุ์น่ะเอ็กโทรเวิร์ดอยู่คนเดียว พี่ตาพี่ตา แล้วโอ้โหต่างๆนี่เอ็กอยู่แล้วพี่เอ็กนี่ดูทรงน่าจะเอ็กโทรเวิร์ด ใครคิดว่าตัวเองเป็น extrovert ยกมือขึ้น หุย พันปฏิเสธไม่ได้แล้ว พี่พัน เราติ๊กกันหมดเลยเหรอ
คือรู้สึกว่าเอโทเป็นแบบเป็นบางเวลาอะไรอย่างเงี้ย ผมเป็นนะเวลาไปร้านอาหารนะสมมติร้านเขาโล่งทั้งร้านนะผมจะไปนั่งอยู่โต๊ะที่อยู่มุมเว้ยแล้วไม่ให้คนเห็นว่าเรากินข้าวอยู่ จริง มีใครเป็นปะ เราต้องหันหน้าเข้ากำแพงด้วย จริงเหรอ จริงไม่รู้ทำไมเหมือนกันมันรู้สึกปลอดภัยไง แต่ว่ามันมีคนหนึ่งที่ภายนอกเนี่ยเขาเป็น extrovert แต่ไม่รู้ว่าเขาเป็น introvert หรือเปล่าก็คือพี่แอนนา ไม่รู้เหมือนกัน แต่ส่วนมากหนูจะเป็นแบบเวลากินข้าวแบบข้าวกล่องกับ 4 Eve ใช่ไหมคะ จะชอบแบบไปนั่งกินคนเดียวอะไรเงี้ย เคยมีโมเมนต์ที่เขาเรียกมาแต่แบบไม่มา ทำไมถึงไม่ได้กินคนเดียว มันชินมั้ง แต่ผม เอางี้ดีกว่า ผมว่าแฮนน่าอินโทร คือแสดงว่า อยู่ในห้องเดียวกันกับหนูยังไม่ค่อยคุยกับหนูเลย เอาจริงเหรอน อนด้วยกันบ่อยมากแต่แบบไม่เคยคุยเลย ทำไมไม่คุยกันน่ะ ก็ไม่รู้จะคุยอะไรอะ มันเข้าใจเจอทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเจอบ่อยอะไรอย่างเงี้ย กินข้าวกับแฮนน่านะรู้จักกันแรกๆแต่มื้อแรกๆเลย10 นาทีปุ๊บลุกอีกแล้วแล้ว ลุกไปไหนอะ ลุกไม่รู้ลุกไปไหนอาจจะเข้าห้องน้ำก็ได้ แต่ว่าทุก10 นาทีจะลุกแล้วหยิบกระเป๋าไปด้วย ไม่รู้ว่ากลัวกูขโมยของ ใช่มีบ้างมีฟีลแบบเติมหน้าเติมตาอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันไม่มีแรงกินไงปากมันไม่แดก ไม่ได้เดินสวยพี่ฟ้านี่เป็น introvert หรือ extrovert นะ อินโทรเวิร์ดค่ะอินโทรเวิร์ด อ๋อจริงเหรอ เชื่อ อ๋อเหรอพี่ฟ้าไม่ค่อยพูดเหรอ พูดน้อย อ๋อก็เป็น แล้วอะไรอย่างงี้นี่ introvert ไอ้ extrovert หนูอินโทรเวิร์ดปะนี่ว่าอินโทรเวิร์ดเลย พี่ถามคนอื่นจะรู้ไม่ใช่ ไม่ให้คนอื่นในหนูเคยไปงานปาร์ตี้เดียวกับอาเหมือนแบบไปร่วมงานอะไรอย่างงี้ก็มีปาร์ตี้ คืออีพันก็แบบอุ้ยอยากแบบไปเจอคนนู้นคนนี้หนูก็แบบเดินไปทั่วเลยสรุปเดินวนมาประมาณ2 รอบอานั่งอยู่ที่เดิมอาบอกว่าหนูอยากกลับบ้านหนูอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วคืออีพันแบบพี่ขออีกครึ่งชั่วโมงได้ปะคุยแป๊บนึงคือมันต้องไปด้วยกันแล้วก็แบบกลับพร้อมกันอะไรเงี้ยก็จะมีบางช่วงแรกๆที่แบบเดินตามพี่พันเรารู้สึกว่าแบบมันเหนื่อยอะก็เลยโอเคปล่อยให้พี่เขาเอนจอยไปนี่ว่าอินโทรเวิร์ด แต่ extrovert กับ introvert ก็ถือว่าพิสูจน์ได้แล้วนะครับว่าอยู่ด้วยกันได้นะครับ ได้อย่างพี่เอ็นนี่ผมมองว่าเป็น extrovert แต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วคืออะไร นี่รู้สึกว่าคนที่สนิทกันแล้วจะมองเป็น extrovert แต่ว่าถ้าแบบคนอื่นมองน่าจะมองเป็น introvert นะ ใช่ อาจจะสบายตัวแค่กับคนที่ใกล้ชิดหรือเปล่าใช่ไหม ใช่ ได้ข่าวมาว่าพี่แอนนาผมได้ข่าวมาว่าพี่สตางค์เนี่ยอาเนี่ยแล้วก็ฝ้าเนี่ยเป็นสายบุญชอบทำบุญมากๆชอบเข้าวัดมากๆจริงหรือเปล่า คือปกติใช่ไหมอย่างวันว่างนะวันไหนที่ไม่ทำงานอ่ะผมจะไปตามจังหวัดต่างๆนะแล้วก็ไปไหว้พระในแลนด์มาร์คของจังหวัดต่างๆ จริงเหรอ ใช่ เพราะคือวันว่างก็จะไปทำบุญเลย ใช่ตั้งแต่เด็กๆอ่ะแม่ก็แบบเหมือนปลูกฝังมาไงใช่แบบให้สวดมนต์นะทุกวันนี้ก็สวดมนต์ทุกวันเลยกันมีเยอะอ่ะอิติปิโสใช่ไหมผมนับถือท้าวเวสสุวรรณพระพรหม แต่ว่าเมื่อกี้แอบได้ยินพอ แอบได้ยินอีกแล้ว พี่พูดถึงเรื่องท้าวเวสสุวรรณ ครับ ฝ้ายสะดุ้ง สะดุ้ง ท้าวเวสสุวรรณคืออะไรโฟก็ไม่รู้จักเหมือนกันฝ้าย ท้าวเวสสุวรรณจะเป็นยักษ์เฝ้าประตูแบบว่า แต่ฟ้านี่กว่าจะได้นอนก็เหมือนกัน สวดมนต์บ้างสวดมนต์ปกติ นั่งสมาธิ อ๋อ นั่งสมา เฮ้ย ธิ อยากรู้นั่งสมาธินานสุด อยู่เท่าไหร่ กี่ชั่วโมง คือถ้าเป็นฟิลก่อนนอนแล้วก็แบบ10 ถึง 15 นาทีอะไรอย่างงี้ โอเคมันมีอยู่ครั้งหนึ่งก็คือปกติเราจะนอนหลับก่อน แล้วทีนี้รอบนั้นพันก็นอนฟึ๊บนี่ก็หันมาอีกฝั่งหนึ่งเห็นฝ้ายนั่งอยู่อย่างนี้ก็เลยคิดในใจว่าแบบไอ้ฝ้ายมันนอนท่านี้เหรอวะ ไม่เลยก็เลยถามว่ามึงนอนท่านี้เหรอมันบอกว่ากูนั่งสมาธิอยู่ แต่ได้ข่าวมาว่าเหมือนกัน ได้ข่าวอีกแล้วกูอยากเห็นหน้านักข่าวมากเลยนะคนไหนวะ คือว่าหน้าอายเนี่ยออร่าอิ่มบุญมาก เป็นคนที่เข้าวัดอยู่แล้วเป็นปกติแบบทุกปีจะต้องมีวัดที่แบบเป็นวัดที่ไปประจำอย่างบทสวดอย่างพี่สตางค์ก็คือจะสวดหลายๆบทอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่หนูก็จะมีบทที่แบบจำได้ เพราะว่าตอนเด็กๆจะมีการเล่นละครเวทีที่รัชดาลัย แล้วที่โรงละครเขาจะมีแบบไหว้ครูแล้วก็มีให้เข้าไปสวดมนต์ก่อนรอบการแสดงทุกรอบอะไรเงี้ยก็เลยจำมาได้เพราะฉะนั้นเวลาแบบก่อนขึ้นเวที4 Eve หนูก็จะถ้าเวทีเว สวด ลา บทนั้นใช่ไหม ก็จะไหว้บทนั้นด้วย เห็นว่าชอบเข้าวัดชอบสวดมนต์กันแบบนี้เคยเจอแบบพวกสิ่งลี้ลับแบบอะไรแบบกุ๊กปู่มาแล้วไหม ล่าสุดเลย เล่าอ่ะ หนูไปถ่ายรายการหนึ่งแล้วเขาก็เล่าแล้วเขาก็พูดชื่อโรงแรมมาคือเป็นที่เดียวกัน แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะก็คือหนูตื่นมาตอน โทษทำไมเรื่องผีต้องมีท่า ให้ทุกคนเห็นภาพด้วยกัน โอเค
หนูตื่นมาตอนประมาณตี 1:30แล้วก็นั่งถ่ายมือถืออายก็นอนข้างๆก็นอนน็อกไปแล้วจนกระทั่งหนูได้ยินเสียงอาบน้ำดังมากๆก็เลยถามแบบว่าผู้จัดการที่พิมพ์แชทด้วยกันว่าพี่คอสตูมเขาอาบน้ำอยู่แล้วพี่คอสตูมเขาอาบน้ำอยู่แล้ว เฮ้ยแป๊บนะเสียงอะไรอ่ะ พี่คอสตูมเขาอาบน้ำอยู่หรือเปล่าทีมงานก็บอกไม่เขานอนไปแล้วสักพักก็แบบเหมือนอาบมาจากด้านบนหนูก็เลยแบบเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปหมาก็หอนทีนี้ก็คือในคลิปก็มีทั้งหมามีทั้งน้ำมีทุกอย่าง จริงเหรอ ใช่จนกระทั่ง AR ก็บอกว่าแบบได้ยินเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คุยกันเรื่องผีสางนางไม้กับ AR สักพักอายกรีด เฮ้ย ผีเข้าเหรอไม่ไม่ กรีดแบบ ก็คือคิดตกใจ คืออาไม่ได้รู้เรื่องผีกับนี่อยู่ดีก็กรีดนี่ก็คุยเรื่องผีก็ตกใจกันเลยก็เลยถามว่าเป็นไรทำไมกรีดอาก็แบบไม่เป็นไรแล้วก็ขำ เฮ้ยจริงเหรอ นอน เฮ้ย ต่อ เอาดีพูดจริงๆเหรอ ตกใจจริงใจไปเนี่ย จริง จริง นี่ก็เลยถามว่าเป็นอะไรอาก็แบบไม่มีอะไรจนกระทั่งเช้ามาใช่ปะอาสรุปเป็นอะไรเมื่อคืนอาก็บอกว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรไต่ขาอาแบบตรงขา แบบเหมือนโดนแบบโดนลูบอะ ใช่ไหม โดนรวบอะไรอย่างเงี้ย อะไรเงี้ยเหรอ แล้วทีมงานอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้รู้เรื่องกับพวกหนูใช่ปะเขาก็บอกว่าเมื่อคืนนี้แบบเขาโดนดึงผ้าห่มเขาก็เลยไปถามพนักงานว่าโรงแรมมีอะไรไหมสรุปก็คือมีน้องกุมาร จริงเหรอ หนูอะหลับไปนานแบบนานแล้วตั้งแต่แบบ3 ทุ่ม4 ทุ่มแล้วอยู่ๆก็แบบรู้สึกได้ว่าแบบเหมือนมีอะไรแบบรวบอ่ะก็เลยแบบตกใจแล้วก็กรี๊ดออกมา แต่ที่ขำอ่ะคือเห็นหน้าพี่แทน เอา สรุปกรี๊ดหน้าพี่แทนค่ะ ทำไมพี่น้าพี่แอนทำไมอ่ะ นั่งคุยเรื่องผีอยู่ไม่แปลกที่หนูจะตกใจเนาะไม่ใช่แต่เป็นไรแต่หนูไม่มีอะไรมันตกใจมาก ใช่ห้องนี้ก็ได้ยิน เอาแล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นแค่ผนังบาง แล้วแบบตำแหน่งของห้องมันแปลกๆ คือมันเป็นเตียงใช่ปะเตียง2 เตียง ประตูเข้าปั๊บตรงข้ามเตียงเนี้ยตรงปลายเตียงอะเป็นกระจกเลย เอ้า เขาไม่ให้ เขาไม่ให้กระจกอยู่กับตรงปลายเตียงอะไรอย่างเงี้ยเรา อ๋ ก็แบบ อเพราะรู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ไม่ให้มีกระจกอยู่ปลายเตียง เพราะว่าเขามีความเชื่อว่าแบบ เรื่องเท้าแบบส่องกระจกแล้วมันเข้าหาตัวด้วย หรือแบบ ใช่ เป็นทาง แล้วก็มีความเชื่อแบบว่า ประตูตรงกันอะไรอย่างงี้บ้างใช่ไหมทาง ห ผี รือ พาย ถ้าแบบเท้าเราหันไปในทิศที่แบบมีศาลพระภูมิอะไรเงี้ยเขาก็เชื่อเรื่องการแบบว่าวิญญาณจะหลุดจากตัวอะไรอย่างเงี้ย โอ้ เฮ้ยแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องผีแล้วผมเคยเจอแต่ผีอ่ะ เราผีไง ผีเขาไม่รักอะ ในวันนี้นะครับก็มีสาวๆโฟอีฟด้วยกันทั้งทีนะครับ ก็มาเล่นเกมอะไรที่มันลุ้นๆกันหน่อยดีกว่าก็เกมกล่องล้วงๆนะครับผมกติกาคือแบ่งผู้เล่นออกเป็น2 ทีมนะครับทีมละ4 คนแล้วก็แข่งกันล้วงสิ่งของที่อยู่ในกล่องพร้อมกัน แล้วก็ทายให้ได้ว่า1 ใน 4 คนเนี่ยใครไม่มีของในมือคนแพ้แต่รอบก็ต้องโดนลงโทษด้วยการอมมะระไว้ใต้ลิ้นนะครับระยะเวลาก็ตามที่ผู้ชนะกำหนดเลย หูยากอ่ะปกติแบบเป็นคนซื่อสัตย์อ่ะ ผมว่าด้านบนที่สุดคือฝ้ายเป็นคนนิ่งๆเราจะไม่รู้ส่งเขาส่งเขาคือไม่เล่นแล้วเกม จริงๆก็มีเรียนการแสดงมาบ้างครับ แต่ว่า นี่ ยังใช้ในชีวิตจริงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่คนที่น่ากลัวน่าจะเป็นสตาร์มั้งเพราะบอร์ดเกมเล่นเกมอะไรเงี้ยสตาร์จะเก่งไม่ ดูเป็นคนจะร่อน จะร่อนเหรอ จะลอก อ้าวเดี๋ยวรอดู แต่ว่าเราแบ่งทีมมาเรียบร้อยแล้วง่ายๆเลยตัดซี่กลางง่ายๆเลย โอเคได้อะ ง่ายๆเลย คุณจะได้แข่งพี่เอเนี่ย ได้ รอบแรกพวกคุณ4 คนจะเป็นคนเล่นกันกล่องอยู่ข้างหน้าคุณเรียบร้อยแล้วคุณพร้อมไหมครับ พร้อมครับ โอเคงั้นคุณล้วงเลยครับผมเฮ้ยนักกว่าเหมือน อั กัน น นี้ไม่มีเฮ้ยโอ้ย พอเราไปอีก โอ้ยเอาไปโดน
มีโทษหรือไม่มี ป้าครับผมมีความสุขผมเลยขำออกมาครับ ถามสตันค่ะ ครับถามเลยครับ แล้วคนเนี้ย สีอะไร ฮะกูไม่รู้ เดา มันได้ทุกสีอะสิ ก็ไม่รู้นะ จริงมันได้ทุกสี ทำไมกล่องดูเบาๆค่ะสตัน เร็วตอบโบสเร็วสิไอ้ สีเลย สีอะไรก็ได้แล้วแต่คน เห็นไหมเจมส์สีอะไรก็ได้ อันเนี้ยผมว่านะสีเขียว ผมว่าสีเขียวออก สีอะไรน่าสีอะไร หนูให้เป็นสีเขียวก็ได้ มันเป็นอาหารหรือเปล่า คิดว่าน่าจะใช่อาหาร ถ้าอยากกินนี่กินไหม ไม่อยากดิ ทำไมอ่ะ กินไม่ได้ครับ รูปทรงอะไร ฮะ รูปทรงอะไร ไม่ได้โกงมากอะ หมดเวลาค่ะรู้แล้วคนง่ายเลยที่ตาม นะ ชี้พร้อมกันไหม 3 2 นะคะ เขาไม่ได้ สตางค์เข้ามาสตางค์ชี้โฟสชี้ฮันน่า และคนที่มีของไม่เหมือนเพื่อนคือ อะไรวะ คนที่โดนลงโทษกินมะระอมมะระไว้ใต้ลิ้นนะครับ ก็คือคุณสตางค์คุณโฟนครับผม เฮ้ยเคี้ยวเลยเหรอ ไม่อมไว้ก่อนกี่นาทีต้องไอ้นี่เอง เกี่ยวไปแล้ววันนี้สาวๆอยากให้สักกี่วิธีลูก 10 วิ อะไร โอเค10 9 8 7 6 5 10 9 8 7 8 7 3 2 1 ขอแล้ว ใครเดินเอาแล้วนะเดินมากัน เฮ้ยอะไรอ่ะเริ่มค่ะพี่เอ็กซ์ลักษณะมันแบบเนื้อเท็กเจอร์มันเป็นไง texture มีความ soft พันธุ์เป็นของที่มีที่บ้านไหม แล้วแต่บ้าน จริง ว่าไงสีอะไร ไม่รู้สีอะไรอ่ะ มันไม่เห็นจะไม่รู้ได้ไง เจมส์ จ๊ะ เคยใช้มันปะ ไม่เคยโอ้ยพันมัน อะไร แข็งหรือมันนิ่ม โอ๊ย มันแล้วแต่ texture ที่สัมผัส โอเมทอ 2 คำรอบแล้ว2 รอบไปแล้วคำตอบนี้ดิ มันมีแค่เดียว และแต่สัมผัสและแต่เทคเจอร์ เจมส์ จ๊ะ มันคือสีอะไร สีน้ำตาลหน่อยถามว่าพัน คิดว่าเป็นสีอะไร อาจจะไม่เหมือนเจมส์นะ พันสีอะไรหรอ มันเป็นสีฟ้า โอ้โหบ้านวางติด แต่มันมีนะมันมีสีฟ้าจริง และคนที่มีของไม่เหมือนเพื่อน คือ 1 2 3ชี้ คนที่ไม่มีอะไรเลยในกล่องก็คือพันเลยนะครับมันคืออะไรไก่ คือเอาจริงปะไม่รู้ได้สีฟ้าแบบไหนก็บ้านหนูเป็นสีฟ้า เอาจริงเอามาให้ดูหน่อย นี่พันพร้อมกินยังครับ มาพร้อมมากค่ะ คนชนะ 10 วิเหมือนเดิมแล้ว10 วิ สบายพันคันกินผักสดอยู่แล้ว โอ้สอีซี่อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วล้วงค่ะ เป็นไงล่ะมันจะ ลองระวังระวัง ดีโฟนไป พี่ตาครับมาสีอะไร ผมคิดว่านะออกไปทางโทนเข้ม นี่ โอเคถามทีละคนดีกว่าครับเป็นคำถามที่มันจะตอบไม่ถูก โอ้ยพูดไม่ดีเลยนะ สีอะไร ก็เข้มๆเหมือนกันเหรอ อายนิ่มแค่ไหน นี่ แล้วแต่คนจะจับแล้วกัน อันนี้ ไม่ใช่ อันนี้มันมีกลิ่น จีไอแล้วจีไอ เรียกว่า ถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราจะอยู่ได้ไหมสิ่งนี้ ถ้าไม่มี อยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้เหรออ่ะง่ายๆเลย ในวันสำคัญต้องมีสิ่งนี้ไหม มี และคุณคิดว่าใครไม่มีของอยู่ในกล่อง คุณชี้เลยครับ โอเคนับนะ สองสามชี้ อันนี้คือ ชี้ตัวเองได้ด้วยเหรอ อ้าวไม่ได้เหรอ ที่ไหนแล้ว อันนี้ผมมอบเลยอันนี้คือน้อมรับ อย่างนี้ดีกว่า ถ้าไอตอบถูกว่ามันคืออะไรเนี่ยจะไม่กินละ เดี๋ยวนี่จะกินแทน อันนี้คือแน่ใจเลยเหรอ ไอเลิฟยู เชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเอง กลมๆก็มือปะ เอาตอบว่าอะไรเอา ตอบว่าอะไรอ่ะ ถูกต้องได้มา โอเคเรายอมรับบทลงโทษเราเป็นผู้ชายพอมากิน วำ สมือและรอบสุดท้ายนะครับมาดูกันว่าใครจะได้กินมะละนะครับผมถ้าพร้อมแล้วจำที่เลยครับผม อะไรวะเนี่ย อุ้ยมันอุ่นๆแล้ว พีเอสนี่ลุ้นตาเบี้ยวเลยอ่ะ พี่เอ็มมีกี่ช่อ แล้วแต่ปะวะเราเอาแต่ปะวะ สีอะไรครับผมทำพันสีอะไร ไม่รู้มันอาจจะมีหลายสีก็ได้ในเนี้ย พัน อะไร ได้ใช้ไหม ฉันชอบผักหนูถามต่อเนาะผักฝ้ายมันแบบมีอะไรเกี่ยวกับธรรมชาติปะ เอาแบบเม็ดเลยปะ เม็ดเลย ได้ทั้งธรรมชาติได้ทั้งผลิตขึ้นมา อุ้ยฉลาดมาก เดือนมิดอะไรวะ เฮ้ยสิ่งนี้กินได้ไหม อุ้ยของชอบจังเลยนะเนี่ย เฮ้ยเนี่ยมันจะจบที่ใครเลย อะไรนะ ก็แล้วแต่ว่าใครชอบ แล้วแต่ว่าใครชอบ พี่เหรอหูถามพี่เอ็ดสีอะไร โอ้เวลา50 วิแล้ว แว้ อย่างชอบเลยผมว่าไอ้สตังกะล่อนนี่ ดูเป็นคนกระล่อน อ้าวเดี๋ยวรอดูนี่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราทำสีอะไรไหมครับเรารู้ว่าของตัวเองสีอะไร เขาถามย้อนด้วย หมดเวลา และคนที่ไม่มีของเหมือนกับเพื่อน นั่นก็คือทุกคนชี้เลยครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ทำไมอะไรถึงทำให้คิดว่า เพราะเป็นพี่เป็นอย่างนี้นี่แหละ ของกูยังสีเหลืองเลย ไม่ได้นะคำถามแล้วคุณต้องสรุปคำตอบแล้ว ชี้ใหม่ ชี้ใหม่ โอเค 3 2 1 ชี้ครับไม่มีโอกาสเปลี่ยนเลยนะ และคนที่ต้องกินมะละ ทั้งถ้วยนี้ ทั้งพวกมีไปเยอะเลย เอามาให้ฝ้ายเลย ไอ้ตัวตามกระล่อนมา ดูเป็นคนกระล่อน อ้าวเดี๋ยวรอดู ก็คือพี่เอ็ดนะครับ30 วิ เดี๋ยวเคี้ยวไปเคี้ยวไป 1 2 3 4 5 ไอ้หนูตอนเนี้ยฝนมันตกมันกลับไม่ได้นะ นี่ถือว่าผลดี เอาผมเป็นคนลืมนับเลขมา1 2 3 4 5อย่าขัดนะเฮ้ยยังไม่ได้ขัดเลยพี่ผมบอกว่าอย่าขัด1 2 3 4 5 6 อยู่ข้าวสั่งข้าว นับเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอาพี่ยังได้อยู่ข้าวเหรอเดี๋ยวพาไปกินข้าวไปกินข้าวไม่กินครับโอเคสนุกมากเลยสนุกมาก สนุกยังไงวันนี้กันนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่เอสพันธ์ฝ้ายอาอายแฮนนาและสตาร์มากๆนะครับที่มาเป็นมิตรชวนกินชวนพวกเรามาแชร์ร้านอร่อยประจำแก๊งกันนะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณอาหารอร่อยๆจากร้านคนชงคนปรุงมากๆนะครับ ครับแล้วก็วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณนะครับเป๊ปซี่ด้วยนะครับที่ให้พวกเรามาทานอาหารอร่อยๆกันนะครับแล้วก็ขอฝากแคมเปญนะครับเป๊ปซี่มิตรชวนกินนะครับให้ผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ โดยเฉพาะสายกินเวลาหิวเนี่ยช่วยได้เยอะเลยนะครับเพราะว่าเขารวมร้านอร่อยๆมามากกว่า100ร้านค้านะครับในแคมเปญมิตรชวนกินนะครับให้เราได้ไปเลือกตามกินกันเลยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยชาบูหมูกระทะแล้วก็อาหารนานาชาติได้เลยนะครับในแคมเปญมิตรชวนกินเขามีครบจบในที่เดียวครับผม แล้วเพื่อนๆนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปที่ pepsimitchunkin.com นะครับหรือสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่มุมจอได้เลยนะครับเพราะตอนนี้เขามีกิจกรรมนะครับแจกแต้มฟรีอยู่ด้วยเพียงแค่เช็คอินหรือรีวิวก็ได้แต้มแล้วง่ายมากๆนะครับอย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะนะครับครับทุกคนหยิบแก้วขึ้นมาเพราะชวนเมื่อไหร่ก็อร่อยกับ Pepsi มิตรชวนกินผมว่าพี่เอสเหมือนคนหนึ่งฟอร์ดคล้ายๆฟอร์ดเลย ว่าแล้ว แล้วมีที่นี่ที่ ฝ่ายที่ปาก ใช่เหมือนกันเด้เลย เฮ้ยจริงเหมือนกันเลยผมว่า ใช่คือภายนอกดูเงียบๆแต่จ ใช่ ริงๆแล้วปากแซ่บ ถ้าเขาปลดล็อกสักอะไรสักอย่าง ปลดล็อกสกิล บอกเลยว่าพูดไม่หยุดแน่นอน เราคิดว่าเหมือนฟอร์ดไหม ไม่หรอก กว่า ไม่แต่ว่าผมกับวิลเลียมคนละขั้ว จริงเหรอ